นี่ค่ะ พูดด้วยลอกอะไรรุ่นใหม่ลอกจิกลอกจิกค่ะ เป็นตัวมาใหม่ค่ะ นี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะมาใหม่นะคะ นี่นะคะคือกล่องนะคะ5 กล่องนะจ๊ะเป็นแบบนี้นะคะแล้วตอนนี้เราก็จะมีการมาแกะให้ดูข้างในนะคะว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนจะสวยแค่ไหนเรามาดูกันค่ะนี่นะคะข้างในเปิดแบบนี้นะคะก็จะมีซองเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่ค่ะแล้วก็สกินสวยมากเรียวบิค่ะก็ต่อไปก็จะมาดูตัวมันฮะ นี่ค่ะสีดำขาวทองฮะ3 สีเลยค่ะสวยมากก็นี่ค่ะตัวนี้ขานะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่นะคะ10+1 BB นะคะเรียวบินะคะแล้วก็จะเป็นขาหมุนนะคะขาหมุนก็จะเป็นกำมะหยี่ค่ะสวยมากค่ะนิ่มไม่แข็งนะฮะก็นี่นะคะนี่เลยค่ะยี่ห้อสวยมากค่ะข้างในก็จะมีอะไรติดมาข้างในก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นคล้ายๆอะไหล่อะค่ะ1 ชิ้นแล้วก็มีอันนี้เรียกอะไรเอ่ยที่ขายน็อตตรงนี้ด้วยนั่นแหละเดี๋ยวลูกค้าเขาก็รู้เองอะไรเขามีนี่ค่ะมีให้ดูค่ะว่าแกะประกอบยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างข้างในมีนู่นมีเฟืองมีให้บอกเลยค่ะว่าในตัวลอกตัวหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างข้างในโอเคเดี๋ยวมีเยอะมากค่ะหลายอย่างมีเบอร์บอกมีกำกับหมดเลยค่ะซ่อมยังไงแกะยังไงถอดยังไงมีหมดเลยค่ะต้องหันแบบนี้สิลูกค้าถึงจะเห็นแบบนี้ค่ะมือใหม่หัดทำค่ะพี่ถูกผิดขออภัยกันนะคะลูกค้าจ้ะนี่ค่ะมีแบบนี้มีแบบนี้ฮะโอเคจะมีวิธีบอกหมดเลยค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อได้สนใจก็ติดต่อเลยนะคะเพจก็มีค่ะเรียวบิฟิชชิ่งค่ะที่ร้านที่บริษัทก็มีค่ะเดี๋ยวก็จะไปลงอยู่ข้างล่างให้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเพิ่มเติมให้นะคะรอชมได้ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมฝากด้วยนะคะเรียวบิฟิชชิ่งค่ะ